คือสถานที่ไม่กี่แห่งในโลกที่เราสามารถว่ายน้ำกับฉลามวาฬแบบใกล้ๆได้ขนาดนี้กับประสบการณ์ใหม่กับการดำน้ำลึกที่เป็นเหมือนสวรรค์กลางมหาสมุทรอินเดียที่น้ำใสจะทำให้เห็นโลกใต้ทะเลแบบ360องศาและที่นี่ก็คือเกาะเฟนฟูชิมัลดีฟเราจะอยู่บริเวณที่ฉลามวาฬเนี่ยอาศัยอยู่แล้วล่ะเขาบอกว่าบางที15นาทีก็เจอแล้วบางวันก็ชั่วโมง1 ถึง 2 ชั่วโมงไม่มีใครรู้ได้ถ้าเห็นว่าแก๊งนั้นลงน้ำเมื่อไหร่ถ้ากับว่าตรงนั้นล่ะฮะกับภารกิจตามหาที่ใหญ่อย่างบิ๊กไฟว์แห่งท้องทะเลที่เราสามารถเห็นได้ในบริเวณนี้ตายเมาเรือกับ4 วัน 3 คืนค่ะที่เราจะดำน้ำลึกทั้งหมด9ไดฟ์มาดูกันว่าโลกใต้ท้องทะเลของมัลดีฟที่เกาะนี้จะพาเราไปเจออะไรบ้างไปบุกวางก่อน โอ้ยโดนถามเต็มเลย สวัสดีจากเมืองหลวงมาเลย์ไม่ใช่มาเลเซียนะคะเมืองหลวงมาเลย์ประเทศมัลดีฟซึ่งรอบนี้เราไม่ได้มาคนเดียวอย่างที่เห็นเมื่อกี้นี้มีอาแปะคนหนึ่งนะคะเสื้อสีฟ้าแล้วก็มากับครูดำน้ำนะคะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราจะไปดำน้ำกันค่ะอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันในต้นคลิปแล้วก็หลากหลายมากมายที่ทุกคนน่าจะได้รู้ก่อนตัวฉันเพราะว่าตอนนี้ถ่ายทำอยู่แบบเรียลไทม์ใช่ไหมแต่พอตัดต่อแล้วทุกคนน่าจะได้เห็นแล้วว่าเฮ้ยเราจะเจอสิ่งที่เราตามหาหรือเปล่าเพราะว่าเขาบอกว่าการมาดำน้ำมัลดีฟเนี่ยการได้เห็นมันต้าเรกปลากระเบนใช่ไหมฉลามวาฬฉลามอะไรเงี้ยเป็นสิ่งที่หาเจอได้ง่ายมากๆนะคะซึ่งตอนนี้ปัจจุบันที่มาถึงเนี่ยก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าไอ้คำว่าอลังการของมัลดีฟเนี่ยมันอลังการขนาดไหนแล้วมันคุ้มค่ากับการบินมาดำน้ำขนาดนั้นไหมเพราะทุกคนพูดเสียงกันว่าแบบดำน้ำมัลดีฟคือสุดยอดเพราะฉะนั้นนะคะทริปนี้เราจะไปดำน้ำกันนี่คือสภาพกระเป๋าที่ใหญ่มากนี่คือมาแค่6 วันนะแต่ว่ากระเป๋าคือแบบแบกบ้านมานะคะเพราะว่าข้างในมีแต่อุปกรณ์ดำน้ำทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวเราไปหาครูกันครูแนะนำตัวหน่อยครับครูตุ้ยครับก็คือครูตุ้ยนะคะเป็นครูสอนดำน้ำแต่ว่าครูไม่ได้สอนเราดำน้ำนะคือมาเจอกันบนเรือที่ปีที่แล้วที่ไปดำอันดามันด้วยกันแต่เราไม่ได้ถ่ายคลิปลง YouTube ก็เลยชวนกันมามัลดีฟสักตั้งก็เดี๋ยวครูเนี่ยจะเป็นทั้งคนดูแลในทริปแล้วกันคนดูแลในทริปแล้วก็เป็นช่างภาพใต้น้ำให้เราด้วยใช่และนี่คือเหตุผลที่มากับครูตุ้ยครูตุ้ยเป็นช่างภาพใต้น้ำนะคะทุกคนเราจะได้ภาพสวยๆกันใช่ไหมครูใช่ก็ได้ครับพลอยต้องมามัลดีฟเพราะว่าอะไรมันสวยแล้วก็นำง่ายแล้วก็มันมีไฮไลท์ให้ดูหลายอย่างไม่ว่าจะเป็นฉลามสายพันธุ์ต่างๆปลากระเบนใช่ไหมครับมีแมนต้ามีเวลชาร์กที่รอบนี้เรามาตามหากันเอากี่เปอร์เซ็นต์ได้เจอสัก90%แล้วกันเกือบ10%ประเทศไทยยังแบบดำกี่ได้กว่าจะเจอจริงหรอพี่เชา100 กว่าได้ไม่เจอฉลามวาฬที่ไทยนะดำในไทย2 ปีไม่เจอมาเจอที่นี่หรอแสดงว่าอะไรนะทำบุญด้วยดอลลาร์คือใช้เงินทำบุญด้วยเงินบาทมันไม่รุ่งแสดงว่าเจอแน่ก็เปอร์เซ็นต์สูงครับเอาแน่ให้หนูหน่อยได้ไหมให้มันชื่อแน่เดี๋ยวมาดูกันว่าทริปนี้เราจะเจออะไรกันบ้างแต่หนูขอแค่แมนต้าเลกับฉลามวาฬละหนูพอใจละมาดูกันโบนัสว่ามันจะคุ้มไหมกับการบินมาถึงมัลดีฟเพื่อทำงานโหคู่กระเป๋าเยอะมากนี่คือจำนวนกระเป๋าของแขกในทริปจำนวน3 คนท้วน3 คนนี่คือรวมแล้วนะคือทริปนี้เนี่ยถึงแม้ว่าครูตุ้ยจะมาเป็นแบบว่าคนดูแลทริปใช่ปะมันจะฟังดูว่าแบบเฮ้ยทริปเนี้ยคนเยอะมากซึ่งคนเยอะของเราอ่ะคือมีครูตุ้ยพี่ชาวคือเพื่อนครูตุ้ยอีกทีนึงแล้วก็เราแต่ดูกระเป๋ากี่ใบอะครู1 2 3 4 5 6 7ใบสำหรับคน3 คนครูแบกอะไรมาเนี่ยเสื้อผ้ากล้องอุปกรณ์ดำน้ำว้าวเล่นหนูของเล่นคือพวกแบบว่าอุปกรณ์ถ่ายทำใต้น้ำนั่นเองใช่ครับกล้องครับออกจากสนามบินกันซึ่งพอออกจากสนามบินแล้วเราจะไปยังไงกันต่อคะครูไปที่ไดฟ์เซ็นเตอร์ครับ
อุ๊ยโดนเลยโดนสแกนอ่ะครูตุ้ยต้องแยกไปสแกนกระเป๋านะคะเพราะดูสัมภาระเยอะนี่ไปแล้วไปค่ะพี่เชาเดี๋ยวเราไปรอครูตุ้ยข้างหน้ากันดีกว่ายิ้มเป็นไงครู เขาตรวจเหมือนตรวจโกรธเขาไม่รู้มันคืออะไร โกรธคืออะไรอ่ะ ตรวจตัวที่ช่วยพยุงกล้องนะค อ รั อบ กพยุงกล้องเวลากล้องลงน้ำแล้วจะจมก็ต้องให้มันพยุงลอยขึ้นมาอ่ะเดี๋ยวถัดไปคือเมื่อกี้เราติดกันที่ว่าเราจะไปดิฟเซ็นเตอร์กันยังไงนะครู ก็เดี๋ยวไปที่ไดเซ็นเตอร์ครับไปรอเรือโดยสารข้ามฟากไปเกาะ ไปเกาะที่เราจะไปพักกันใช่ไหมมาลดีฟอ่ะมันจะเป็นประเทศที่มีแต่เกาะก็คือมีเป็นพันเกาะเลย ซึ่งเมืองหลวงมาเลเนี่ยก็คือเกาะเหมือนกันก็คือต่างคนต่างเป็นเกาะให้กันและกันนะคะเพราะฉะนั้นการเดินทางไปแต่ละสถานที่ท่องเที่ยวหรือว่าแต่ละโรงแรมก็คือการนั่งเรือถ้าระยะไกลก็เป็นซีเพลนหรือถ้ามีตังก็เป็นซีเพลนก็ได้ แต่อันนี้คือเราก็ตามโปรแกรมเขาก็คือเป็นนั่งสปีดโบ๊ทนะคะซึ่งการที่จะนั่งสปีดโบ๊ทก็คือเราต้องไปที่ไดเซ็นเตอร์เนาะก็คือจะเป็นจุดที่เราจะขึ้นเรือ เรือออกบ่ายสาม ออกบ่ายสามตอนนี้เป็นเวลา บ่ายโมงเขา บ่ายโมงก็เดี๋ยวต้องรอเรือเพราะว่าเป็นรอบๆก็เดี๋ยวเราจะนั่งเรือนะคะ เพื่อที่จะข้ามไปยังเกาะอะไรคะปูซับปูซีสักอย่างอ้าวเดี๋ยวขึ้นให้นะคะทุกคนชื่อค่อนข้างจำยากนิดหนึ่ง ใช่ แล้วก็จะนั่งเรือไปกันไปเดี๋ยวตอนนี้เราหาคนนำทางใช่ไหมครู Hello Hi I'm Ploy Thank you อย่างที่บอกไปนะคะก็คือมาลดีฟเนี่ยมันจะมีเกาะอยู่2ประเภทเกาะแบบรีสอร์ทเกาะแบบท่องเที่ยวมากๆเกาะที่เราเห็นว่าแบบมีบ้านกลางน้ำคือหลายๆหมื่นใช่ปะกับเกาะที่เขาเรียกว่าเกาะโลโคนะคะก็คือเกาะที่จะเป็นคนท้องถิ่นอยู่กันเป็นเหมือนมีตลาดปลามีแบบโลโก้มากขึ้นแล้วก็ราคาเนี่ยก็จะถูกมากขึ้นนะคะซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะพักกันที่เกาะโลโก้เนาะเพื่อเอาไว้นอนแล้วเราก็จะออกเรือเพื่อไปดำน้ำกันนะคะแต่ว่าอย่างที่เราเห็นคนที่ถือป้ายเมื่อกี้ก็คือเป็นรีสอร์ทแบบชื่อดังทั้งนั้นเลยรู้เลยว่าแบบหลายหมื่นมากอะไรเงี้ยก็คือแบบเรียงรายกันอยู่ตรงนั้นหมดเลยนะคะคือแบบก็เจ๋งดีรู้สึกว่าเป็นประเทศแบบการท่องเที่ยวมากๆเลยอะมาฮันนีมูนมาเที่ยวมาอย่างนี้คือดูออกเลยนะแล้วก็ใครที่จะมาดำน้ำก็ดูออกเหมือนกันเนี่ยที่คนนี้นะคะก็คือดูออกเลยว่ามาดำน้ำ เพราะว่ากระเป๋ามันจะแบบแตกต่างกันมากทุกคนก็แบบเจ๋งดีตอนนี้คือทำอะไรอยู่ตอนนี้รอรถครับรถไดเซ็นเตอร์มารับแล้วก็ไปที่ไดเซ็นเตอร์โอเคเดี๋ยวเราขึ้นรถไป Dive Center กันค่ะทุกคนโอเคตอนนี้เราก็ขึ้นรถมาแล้วนะฮะไม่น่าเชื่อว่าข้างหลังนี้คือจะใส่กระเป๋าได้7ใบบรรยากาศอบอุ่นมากจริงแน่นเอียดโอเคตอนนี้เรากำลังจะขับรถนะคะไปยังมาเล็กนะมาเล็กก็คือเมืองหลวงของมาลดีฟแต่มาเลis the capital right Malé is the capital. so now we are in Malé We are in the airport island. So you go left, it's Hulu Malé. You go right, it's Malé. so we going to Hulu Malé We are going to Malé. Malé Malé. อธิบายง่ายๆคือไอตัวสนามบินมาเลที่เราไปเมื่อตะกี้เหมือนเขาจะเป็นเกาะที่เขาสร้างแยกออกมาก็คือจะถมแยกออกมาก็คือจะเป็นเกาะของสนามบินเลยก็คือสนามบินมาเลแต่ที่เราจะเข้าไปเนี่ยก็คือเหมือนเป็นใจกลางเมืองหลวงของมาลดีฟนั่นก็คือมาเล ตอนนี้มันจะเป็นเมืองใหม่ฝั่งนู้นก็จะเป็นเมืองเก่าอันนี้คือฝั่งนี้คือเมืองใหม่อันนี้คือเมืองเก่าเพื่อไปรอดิฟเซ็นเตอร์เนาะใช่ซึ่งคุณพี่คนนี้ก็คือเป็นหัวหน้าทัวร์เราในครั้งนี้ชื่ออะไรอ่ะ What's your name Fernando. Fernando โอ้โห Sri Lanka. from Sri Lanka Yeah. เขาเนี่ยมาทำหน้าที่แค่พาเราขึ้นเรือแล้วก็ไปยังเกาะทางใต้ แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเจอกับคนที่จะมาลีดเราดำน้ำอีกทีนึงแต่ว่าเฟอร์นันโดคนนี้นะคะคุณพี่เขามาจากศรีลังกาเพราะว่าถ้ามองจากแผนที่โลกเนอะก็จะเห็นว่ามาลดีฟเนี่ยอยู่ใต้ศรีลังกาก็คือใต้อินเดียอีกทีนึงก็จะเห็นว่าคนที่นี่เนี่ยก็จะมีความคล้ายๆแบบอินเดียเราอ่ะไม่ค่อยได้ดูคลิปแบบว่าเที่ยวมาลดีฟทุกคนแล้วก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆมาลดีฟหน้าตาเป็นไงวะเพราะเราที่เราเห็นอ่ะก็จะแบบอินสตาแกรมเมอร์เห็นแบบเป็นเหมือนรีสอร์ทกลางน้ำอะไรเงี้ยพอเรามามาลดีฟอะ1นะคือเป็นคนสไตล์อินเดียแล้วกันเป็นคนแขกแต่2ที่สำคัญมากที่นี่คือประเทศมุส
a lot of kids in the นี่คือเซอร์ไพรส์มาก คือไม่เคยรู้มาก่อนจนกระทั่งหาข้อมูลมาเที่ยวมาลดีฟนี่แหละ พื้นที่ที่เราบอกว่ารีสอร์ทไอ้พวกเนี้ยที่เป็นเกาะรีสอร์ทสำหรับการท่องเที่ยวอ่ะ ก็คือสามารถใส่ชุดบิกินี่ได้เลย แต่ถ้าเป็นเกาะโลคอลหรือว่าบางพื้นที่เนี่ยเขาก็จะเขียนเลยว่าห้ามบิกินี่ ใช่ครับ แล้วก็เป็นเกาะที่ไม่มีแอลกอฮอล์ ถ้าจะ 0% ถ้าอยากกินต้องไปของเอกชน ก็คือตามแบบรีสอร์ทต่าง ใช่ ๆ แต่ถ้าเราไปนอนอย่างแบบว่าที่แบบเกาะโลโก้ที่เราจะไปน่ะก็คืออาจจะยัง โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เรากำลังโหลดกระเป๋าลงเรือก่อนนะ ก่อนที่จะถึงเวลาเรือออกนะคะโอ้ ระวังขา this way โอเค thank you นี่ แล้วนี่คืออีกหนึ่งความโดดเด่นนะคะของมาลดีฟที่เรารู้สึกว่าเป็นอะไรใหม่ๆเหมือนกัน ก็คือพอเราออกจากสนามบินใช่ไหมถ้าทุกคนเห็นข้างหลังตรงนั้นนะคะนั่นก็คือสนามบินเนอะซึ่งพอเราเลี้ยวมาก็จะเจอท่าเรือที่เรือจอดแบบเยอะมากทุกคนคือตั้งแต่แบบตรงนู่นอะแล้วก็ยาวไปตรงนู่นแบบเยอะมากซึ่งมันก็จะเป็นเรือโดยสารแบบไปเกาะนั่นเกาะนี้แต่ละเรือก็คือเป็นคนละเกาะเพราะว่าที่บอกนะว่ามาลดีฟแบบมีเป็นพันเกาะรวมตัวตรงนี้เพื่อที่จะนั่งเรือแล้วก็เดินทางกันไปเกาะต่างๆต่อซึ่งอันนี้ก็คือเรือของเรานะคะโอ้น้ำใสมาก นี่ขนาดแบบอยู่ในเมืองหลวงน้ำยังแบบใสเขียวมรกตได้ขนาดเนี้ยนี่บางคนก็จะมายืนรอกันตรงนี้เพื่อที่จะขึ้นเรือ แล้วก็นี่ก็จะเป็นภาพของเมืองหลวงที่ไม่เคยเห็นเลยอ่ะตรงข้ามคือแบบเรือแบบเป็นสิบลำมาคือเรือเยอะมากอารมณ์แบบรถเมล์บ้านเขาอ่ะขึ้นเรือไปแล้วก็ข้ามไปเกาะต่างๆอะไรเงี้ยอ๋อคือเขามาปล่อยเราไว้ที่นี่แล้วก็บ่าย2:45รอขึ้นเรือมาถึงที่แรกก็คือช้อปปิ้งของฝากเลยทีเดียวเฉียวมันจะเป็นความเกี่ยวกับแบบท้องทะเลหมดเลยทุกคนถ้าทุกคนเห็นนะดูดินี่คือสิ่งที่เราจะเจอไหมครู ใช่ครับ ถ้าโดนตีพอ This is our island that we going Yes. นี่ไงเฟนฟูชิ Yes. โอ้ This is south part of Maldives right South Ard Atoll. South Ari Atoll Yeah. Atoll คือมันเป็นแบบจังหวัดแล้วกัน แต่ละจังหวัดก็จะมีแต่ละเกาะเป็นแบบเกาะเล็กเกาะน้อย ซึ่งเราจะไป South Ari Atoll นะฮะ ก็คือเป็นอารีใต้ Atoll แล้วก็ใน Atoll เนี่ยก็จะมีเป็นเกาะเล็กเกาะน้อยก็คือเป็นฟูชิที่เราจะไปด้วย ก็คือจะเป็นภาษาของเขาเนาะ Atoll ครูต่อ ครับ มันจะไม่กัดเราใช่ไหมถ้าเราเจอเนี่ย ไม่กัด มันฉลามเสือนะครู เราจำเป็นจะต้องดำน้ำภายใต้การดูแลของไดรีด หรอ มีความชำนาญแล้วก็ทำตามคำแนะนำของเขา จริงป่ะ ใช่ แต่เรามีโอกาสเจอสิ่งนี้ รูทเราไม่น่าเจอ ไม่เจอ หรอ หมอต้องเจอที่ชาร์จแทง ใช่ อ๋อ อยู่นี่เขาจะมีชาร์จแทง อ๋อนี่ไงชาร์กแทงมาลดีฟ แล้วเขาก็จะฟีดหัวปลาทูหน้า พวกก้างปลาพวกเศษเนื้อปลาทูต่างๆลงไป พอฟีดลงไปเสร็จฉลามมันได้กลิ่นมันก็จะว่ายเข้ามา แต่ว่าสิ่งนี้ สิ่งนี้เจอแน่ สิ่งนี้เจอแน่ไหม ลุ้นไพ่เลยอ่ะอ๋อมันต้องเจอสิ สิ่งนี้นะ ฉลามจุดนะ ถ้ามันมาพลอยขอท่าสวยๆอย่างนี้ ได้เลย แล้วครูก็ถ่ายพลอยกับฉลามวาฬแบบอยู่ด้วยกัน ได้เลย เจอไหมว้ายอุ้ยสปอย เพราะว่าไปที่ cleaning station เจอ หรออะไรคือ killing station อะ จุดที่ปลาพวกแพนต้าครับจะว่ายเข้ามา เพื่อให้เขาเรียกว่าทำความสะอาดร่างกาย หรอ จะมีปลาเล็กปลาน้อยมาคอยตอดกินปรสิตให้ อ๋อมันจะเป็นจุดที่ปลามาอาบน้ำกันอย่างเงี้ยหรอ ประมาณนั้น อ๋อมีปลามาต่อทำความสะอาด ใช่พวกปลาตัวเล็กๆจะมาทำความสะอาด อ๋อเราก็จะดำลงไปดู ใช่ครับ เจ้าแมนตาเล ใช่ ครั้งแรกในชีวิตจะได้เจอแล้ว นี่ก็จะเป็นเหมือนแบบโปสการ์ดเดี๋ยวที่เขาก็จะให้เราเห็นว่าเฮ้ยเราสามารถเจออะไรได้บ้างนี่ก็เหมือนเกาะต่างๆ มากมาย มาลดีฟคือเป็นกลุ่มของหมู่เกาะที่อยู่บนปากของกอไฟในอดีต อ๋ออันนี้ก็คืออาทอเหรอ นี่คืออาทอเนี่ย อ๋อนี่คืออาทอ ใช่ แล้วก็ถ้าซูมออกไปก็จะเป็นอาทอตรงนี้อีก ใช่ ทีนึงเหรอ ก็จะ คะ มีหลาย ๆ ที่อะไรอย่างเงี้ยครับ เฮ้ยมันใหญ่เหมือนกันเนาะมาลดีฟอะ แต่ละที่ก็จะมีเป็นกลุ่มของหมู่เกาะของเขาจะเรียกว่าอาทอเนี่ยเห็นไหม อืม มีพี่ชาวมาด้วย ใ
สบายใจ พี่เชาคือใครยังไม่แนะนำเลยพี่ครู ลูกค้าแต่ว่าดำกับครูตุ้ยมา 4-5 ปีแล้ว อ๋อ เป็นครูกับลูกศิษย์ ก็เลยกลายเป็นเพื่อนกัน พี่ เอาเลยนอามาด้วยกันอ๋อ แล้วก็เรียนกับอีกคนนึง อ๋อ พอเรียนจบก็แต่งงานกัน นะครู2 คนแต่งงานกันแล้วนี่คือเอาไงนะงง จบคู่ใหม่ๆ แล้วก็พี่เชาก็มาจะมาลงระยอง ก็เลยชวนเรียนแอดวานซ์แล้วก็มีปุ้ยที่เป็นแฟนพี่เชาเนี่ยก็มาลงแอดวานซ์เหมือนกัน มาเจอกัน ก็เลยมาเจอกัน เอาเหรอเจอกันตอนเรียนดำน้ำแล้วก็แต่งงานนี่เป็นสะพานเชื่อมนี่โอ้ยทุกคนอาจจะงงว่าเฮ้ยแล้วเราล่ะรู้จักครูตุ้ยได้ไง ต้องย้อนกลับไปเมื่อ1,000 ปีก่อนไม่ใช่ปีที่แล้วคือเราไปถ่ายรายการไทย PBS มา ชื่อรายการว่ากระต่ายหมายจันทร์ก็จะมีทั้งพี่เบนซ์ไกจินพี่สิงห์วรรณสิงห์อะไรอย่างเงี้ยก็คือจะรวมแบบเหล่าทราเวลบล็อกเกอร์มาออกไปตามจุดต่างๆ เพื่อเล่าประเด็นของธรรมชาติของสัตว์ใหญ่อะไรแบบนี้เนาะส่วนเราเนี่ยก็ทำประเด็นเรื่องของท้องทะเลแล้วการถ่ายทำรายการเนี่ยก็ต้องมีตากล้องอยู่แล้วเนาะตากล้องบนบกเนี่ยมันก็แน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าเราก็ต้องมีตากล้องใต้น้ำค่ะเพราะว่าเราเนี่ยจะทำการเรื่องแบบถ่ายเรื่องของปะการังเรื่องของสัตว์ใหญ่ของอันดามันเหนืออะไรแบบเนี้ยก็เลยทำให้เราเนี่ยเจอครูตุ้ยนะคะที่อยู่บนเรือเนาะแล้วเราก็คุยกันจนแบบถูกคอแล้วก็ครูตุ้ยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในครูที่ถ่ายวิดีโอได้ถ่ายภาพนิ่งได้สวยเลยแหละก็เลยรู้สึกว่าครูไปเที่ยวกันครูตุ้ยคือเหยื่อเราเพราะเราคนครูตุ้ยแล้วครูตุ้ยก็แบบใจง่ายเลยว่าอ่ะไปสิอะไรเงี้ยก็เลยทำให้เกิดคลิปนี้ก็เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าใดๆก็คือจริงๆครูตุ้ยเก่งมากถ้าใครสนใจอยากจะเรียนกับครูตุ้ยหรือว่าอะไรยังไงติดต่อไงบ้างครูเพจเด็กเล่นน้ำสกูบ้าเดี๋ยวขึ้นไว้ให้สอนดีไหมสอนดีมากสอนจนได้แต่งเฮ้ยสอนจนได้แต่งนี่ใครอยากเจอเนื้อคู่เรียกกับครูตุ้ยโอเคทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้นเรือกันนะคะตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบบ่าย 3ละตั้งแต่ตอนที่เราเดินมานะคะก็จะเป็นเรือทั้งนั้นเลยนะเดี๋ยวเราขึ้นเรือเพื่อจะไปยังเกาะทางใต้ของมาลดีฟกันค่ะทุกคนนี่พอถึงเวลาจะขึ้นเรือคนก็มายืนรอกันเต็มไปหมดเลยเห็นปะมอเตอร์ไซค์เยอะมากนอกจากเรือจะเยอะนะคะที่นี่มอเตอร์ไซค์ก็เยอะด้วยเช่นกันแล้วตอนนี้เราก็อยู่บนเรือแล้วนะคะไม่มีแอร์ตอนแรกคิดว่าเรือเป็นแอร์ไม่เป็นเรือแบบอากาศธรรมชาตินี่สิ่งที่ฉันพกมาในทริปนี้นะคะอันนี้เราซื้อมาจากออสเตรเลียคือมันเขียนว่าแบบ travel band ก็คือเหมือนเห็นปะใส่แล้วเขาบอกว่าจะไม่เมารถไม่เมาเรือไม่เมาเครื่องบินก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันอัศจรรย์ใจมากเลยว่ะก็เลยพกมาจะมาลองเทสดูเพราะคิดว่าทริปนี้น่าจะต้องนั่งเรือเยอะมากๆก็เลยเราจะมาลองเทสดูว่ามันถ้าไม่กินยาเมาเรือแล้วใส่สิ่งเนี้ยมันจะช่วยปะวะมันดูอัศจรรย์ใจมากเลยอะเราใส่แบรนด์อันนี้แล้วมันสามารถทำให้ไม่เมาได้นี่มันจะเป็นหน้าตาแบบนี้ทุกคนเนี่ยใส่ไงวะเนี่ยแค่นี้เลยเหรอถ้ามันช่วยยังไงวะเนี่ยมันจะมีตุ่มข้างในครับนี่มันจะมีตุ่มตัวนี้มันจะกดเส้นตรงข้อมือเราอ๋อจะมีตุ่มอันนี้แล้วกดเส้นบนข้อมือเราเหรอเดี๋ยวช่วยไม่ช่วยยังไงเดี๋ยวรีวิวให้ฟังอีกทีนึงเพราะว่าเป็นคนเมาเรือง่ายมากนี่ใส่อย่างนี้นี่การเมาเรือแบบเทคโนโลยีอะไรสักอย่างมันช่วยใช่ไหมครูประสบการณ์ตรงไม่มีแต่ว่ามีคนที่เคยใช้แล้วเขาก็บอกว่าปกติเขาเมาเรือหนักเขาใช้ดูเขาว่ามันช่วยหรอใครมีความรู้คอมเมนต์บอกหน่อยเร็วว่าแบบมันทำงานยังไงไปเดินทางกันดีกว่าตัดไปอ้วกนี่ชอบมากเลยนะคะเราก็จะเห็นบนเรือนั้นจะมีถุงฟ้าๆอยู่ข้างบนผูกไว้ซึ่งเดาว่าน่าจะเป็นถุงอ้วกซึ่งถามว่าได้มีร่องรอยของการใช้งานไหมนี่น่าจะเป็นร่องรอยการใช้งานของคนก่อนหน้าคิดน่าจะไม่ไหวเหมือนกันครูมันใช่ไม่ใช่เขาเตรียมไว้เหรอเดี๋ยวมาบอกสำหรับใครที่เป็นสายเมาเรือเมารถเหมือนกับเรานั้นรอชม
ถึงแล้วทุกคนจากการนั่งเรือมาหลายชั่วโมง ถามว่าไอ้ตัวนี้ช่วยไหมคำเดียวเลยนะจะอ้วก แต่ไม่รู้ว่าถ้าแบบมันไม่ช่วยมันจะอ้วกไปแล้วไง แต่นี่คือมันจะอ้วกทุกคนเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะเราก็ถึงเกาะเฟฟูจิแล้วนะคะ เรานั่งรถบักกี้มาจากตรงนี้แล้วก็เมื่อกี้พี่เขาเข้าบ้านกันไปแล้วนะนี่คือโรงแรมของเราในทริปนี้ที่มาลดีฟค่ะโอ้ยไฮโซหรูหราหมาเห่าฮ่องว้าว thank you ว้าวโอ้ open air open shower เลิศนี่ห้องครูเหรอโอ้เข้าไปดูได้ไหม ได้ครับ ขออนุญาตนะคะ นี่คือห้องของพี่เชาและครูตุ้ยนะคะ ก็คล้ายๆกันแต่ว่าใหญ่เนอะนอนได้3 คนแสดงว่าหลังหนึ่งก็นอนได้ประมาณ5นะ 29-28 ได้มาแล้วกุญแจโรงแรมนะฮะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับชีวิตฉัน ของทุกคนเป็นของฉันแล้วดูดิแล้วเป็นหน้าเป็นฉลามวาฬน่ะน่ารักมากเลยแล้วหลังนี้เท่าไหร่อ่ะ ไม่รู้ครับ ไม่รู้ราคา เพราะมันอยู่ในทริปเนาะ ใช่ครับ มันอยู่แบบคำนวณทั้งหมดแล้ว ใช่ครับ ก็ถ้าใครมาก็อาจจะได้นอนในโรงแรม ใช่ครับ โอ้โหรู้สึกสบายเป็นทริปที่ฮารุฮารามากๆเลยทีเดียว เพราะว่าปกติแล้วเราก็จะแบบนอนแบบโฮสเทลอะไรอย่างนี้ ปึ้งโอเคทุกคนนี่ก็เป็นที่เราจะอยู่กันหลังจากนี้อีก 4-5 คืนนะคะทุกคนก็เป็นห้องนี้เหนื่อยเอาจริงๆคือเมื่อกี้นั่งสปีดโบ๊ทมาใช่ไหมรีวิวแล้วกันเผื่อคนที่แบบเมาเรือง่ายเหมือนเรานะคะ ก็ทานมาเถอะกินยาแก้เมาเรือมา แต่ว่ามันก็จะมีความง่วงเนาะก็ต้องแบบชั่งน้ำหนักเอาแล้วก็ที่สำคัญที่ถ้าใครมาช่วงแบบว่าอากาศร้อนนะคะเอาพัดลมมานิดนึงพัดลมแบบพัดลมส่วนตัวเพราะว่าบนเรือเขาแบบไม่ได้เปิดประตูไม่ได้เปิดหน้าต่างอะไรเงี้ยทำให้แบบไม่มีลมระบายร้อนมากแต่ว่าอันเนี้ยเวิร์กหรือเปล่าไม่รู้แต่เราไม่อ้วกกับมันก็รู้สึกว่าอาจจะเวิร์กแล้วมั้งหรืออาจจะไม่เวิร์กใครเคยใช้หรือว่ามันทำงานยังไงคอมเมนต์หน่อยนะฮะจบการรีวิวก็เดี๋ยวแพลนของวันนี้ในวันแรกเนอะก็จะเป็นตอน1 ทุ่มนะคะไปกินข้าวเย็นแล้วก็เดี๋ยวตอนกลางคืนเนี่ยเขาก็จะมาบรีฟถึงการดำน้ำทั้งหมดเลยตลอดอีก 3-4 วันหลังจากนี้นะว่าเฮ้ยเราจะดำอะไรกันยังไงบ้างแล้วก็จะมีการเช็คอุปกรณ์ดำน้ำว่าแบบเราเอาอะไรยังไงอะไรเงี้ยเตรียมอุปกรณ์กันด้วยนะคะโอเคแต่ตอนนี้ไปพักก่อนแล้วเจอกันใหม่1 ทุ่มพลอยก็เป็นผู้หญิงตัวเล็กๆนะนี่คือของพลอยหมดเลยเหรอ ใช่ครับ พูดจริงปะเนี่ย ใช่ครับ ครูมันเยอะมากนี่แล้วคืนที่เราจะเอาลงน้ำกันเหรอ ใช่ครับ แต่ก็จะแบ่งเป็น2เซต ยังไงสิ ก็คือเซตแรกก็จะเป็นของไดโวก่อน ไดโวคืออะไรคะครู เป็นเคสสำหรับใส่โทรศัพท์มือถือครับ ใส่ ถ่าย ไอโฟน ใช่ นี่เป็นของน้องพลอยนะของน้องพลอยเลย ครู นะ ครูไปเอามาให้ไหนดูหน่อย เป็น กล้อง เคสโทรศัพท์ ที่ใส่ในมือถือไม่ใช่เป็นเคสใส่มือถือ ใช่เขามา ที่ลง ใต้ น้ำได้หรอ เขามีเลนส์ฟิลเตอร์ให้แล้วก็มีโดมไวให้ด้วย นะครับ อันนี้คือเซตแรก แล้วในที่ 2 ก็จะติดไฟเพิ่มให้ นะครับ อืม หลังจากนั้นมันต่อไปก็เดี๋ยวถ่ายภาพนิ่งกัน ก็จะมาเซตอัพ ชุดกล้องตัวนี้ให้กล้อง ก็ ที่เรา คื ใช้ อตัวนี้ ใช่เป็น TG โอลิมปัสทีจี Olympus ตัวนี้ เป็น TG นะครับ พร้อมกับ housing ใช่ ตัวนั้น ซิ่งตัวนี้ ก็คือการเอาไว้กันน้ำนั่นเอง ใช่ครับเขาซิ่งตัวนี้แล้วของเราก็จะเป็นมีโดมให้ด้วย จะเป็นตัวช่วยให้เราถ่ายได้ไวขึ้นแล้วก็มันจะดูดซับแสง ว้าย พวกเนี้ยภาพก็จะดีขึ้น บอกคนดูซิว่าโดมเนี่ยแพงไหม ตัวคร่าวๆ ประมาณ 40,000 มั้งประมาณนี้แหละ ซื้อแล้วก็ลืม แค่ก้อนนี้นะคะ 40,000 บาท ไม่รวมตัวกล้องที่จะเอาลงไป ไม่รวม housing รวมๆแล้วสลิดก็คือ100,000 ชุดน้องพลอยถือนี่ประมาณ100,000ครับ ฮะ ไม่รู้ของครูของพ่อ100,000เหรอ ของพี่ก็3 กว่าๆมั้งประมาณนี้แหละ 300,000 ใช่ครับแพงกว่า แล้วเรากำลังจะเอาเงิน300,000และ100,000 บาทลงน้ำทะเล ถูกต้อง หลังจากนั้นก็ถ้าเป็นภาพนิ่งก็จะเซตอัพชุดนี้ให้ ก็จะมี โอเค ตัวกล้องเนาะ Olympus TG นะครับเป็น ใส่ เหมาะ กับ housing แล้วก็โดมไม่กินนี้ใช่ไหม ใช่ คะ ตัวนี้เป็นจะเหมาะสำหรับคนที่หาถ่ายภาพใต้น้ำแรก อืม ๆ
ไม่ต้องเซตอะไรมาก อืม เพื่อแบบให้รู้จากธรรมชาติของใต้น้ำก่อน แล้วก็ค่อยไปเป็นฟูลเฟรมเป็นอะไรก็ว่ากันไป ก็คืออันเนี้ยคล้ายๆเป็นกล้องแบบ compact auto คือกดแล้วก็ตั้งค่าให้เลยแชะแชะแชะ มีโฟลดลดน้ำหนักใต้น้ำ อ๋ออันนี้คือโฟด ใช่ มันจะทำให้กล้องมีน้ำหนักเบาขึ้นเวลาอยู่ใต้น้ำ เป็นทุ่นลอยน้ำ ถูกต้อง ตัวนี้นะคะโฟด ครับ โฟดซึ่งทั้งหมดนี้ยืมครูหมดเลย ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองเลยที่ครูโชว์มาทั้งหมดนี้ก็คือ มี นี่ของหนู อันนี้นั้น อันนี้คือมาจากร้านไหนคะครู waterproof ครับ waterproof นะคะ by เผื่อคน NA สนใจเท่าไหร่ครู 19,000 กว่าประมาณเนี้ย เอาลงน้ำได้ เอาลง ใคร น้ำได้ มีมือถือไม่ต้องซื้อกล้องใหม่ ถูกต้อง เดี๋ยวค่อยๆเอาออก เทปอน นี่หน้าตาของ โอ้ มัน โหนี่คือหน้าตาของไดโวสำหรับใส่มือถือ ใช่ครับ ตอนแรกเข้าใจว่าเอามือถือนี่คือใส่ซองแบบพลาสติกแข็งๆลง ไม่ได้ อันนั้นลงน้ำไม่ได้ นี่ผมมันจริงจังเหมือนกันนะครูนะ ถูกต้อง อืม นี่ครับ ตัวนี้คือถ้าเราจะลงเทปน่ะ ให้ใส่ตัวนี้ลงไป เพื่อที่เวลาที่มันเกิดแรงกดของน้ำมันจะได้มากดกับตัวนี้ เพราะไม่อย่างนั้นถุงเจลจะแตกบางคนนะครับเขาเหมือนกับเขาอยากเทสก่อนว่าน้ำจะเข้าหรือเปล่า มันเขาซิ่งกล้องเนี่ยซื้อมาหลายๆ คนก็ไม่ได้ใส่กล้องเข้าไปเลย ก็จะเอาลงไปน้ำไปเทสก่อนลงไปในน้ำนะเพื่อดูว่าน้ำเข้าไหมนี่ นี่ละ ทีนี้ถ้ามันเคลื่อนแบบนี้ใช่ไหมครับ ก็จะมียางที่เขาให้มาเมื่อกี้ในชุดเนี่ยเอามายัดรองได้ อ๋อให้มันพอดีไม่ ให้ เค มัน ลื่ พ อ อน ดีแต่เดี๋ยวเราต้องมาแต่งกันอีกทีนึ โอง เค โอเคก็จะใส่ประมาณนี้แล้วเราก็เอาเข้าไปไหนวะ พลอยว่านะคลิปนี้พลอยจบแค่มือถือพอนี่แหละดูง่ายสุดละ อย่าไปพยายามเอากล้องใหญ่เลย เอามือถือดำน้ำให้รอดดีกว่า นี่ นี่ อ๋อโอเค ตัวนี้ก็จะเป็นโดม มันก็จะปรับได้ เอาไว้ให้หน้าเลนอย่างนี้หรอ ใช่ครับ ไว้ที่หน้าเลนอย่างนี้แล้วเราก็ขันเข้าเพื่อล็อกนี่ เลิศเกิน เนี่ยสไลด์ได้ ตั้งกดอะไรยังไงก็คือเหมือน iPhone เลย ถูกหนูใช้บนบกยังไงก็ในน้ำอย่างนั้นเลย เลิศพลอยว่าพลอยจบตัวนี้แหละครูที่เหลือเอาครูเก็บเลยพลอยว่าพลอยรอดละมันง่ายเกิน วันแรกก็ลงไปแล้วชอบนี่วันหลังไม่เอาแล้วนะเซตนี้ เซตอื่นไม่ต้องแล้วพลอยขอมีแค่ไดโวกพอ และ ฮะ จะมีสิ่งที่หนูจะถูกใจมาก อะไรอ่ะ มันจะมีแอปพลิเคชันที่ให้ดาวน์โหลด หรอ มันสามารถถ่ายหน้าหลังพร้อมกันได้ คือเห็นหน้าเราถ่ายกับผมปลา ใช่ครับ เฮ้ยเลิศเกิน ช่องเล็กให้เรา แล้วก็มีแบบ โอเค ไอ้ช่องใหญ่ที่เป็นแบบวิวข้างหน้า โอเค เดี๋ยวไปโหลดแอปก่อน ได้ โหลดแอปก่อนเนาะ ได้ ประมาณนี้ตัวนี้ เรียบร้อยเสร็จ ฉลามกินข้าวเย็นไปกินข้าวเย็นกันเซฮายนี่เป็นผู้จัดการนะคะของเกาะนี้ที่จะขับรถพาเราไปกินข้าวเย็น และนี่ก็คือบรรยากาศยามค่ำคืนของเกาะฟูเป็นชิ เป็นฟูชิ เพนฟูชิอย่างที่บอกว่าคือเกาะโลโก้เนาะก็จะเห็นแบบชาวบ้านมันจะไม่ใช่แบบเกาะรีสอร์ทขนาดนั้น ถ้าเกาะรีสอร์ทก็จะแบบว่าหูอลังการมีแบบโรงแรมกลางน้ำแต่นี่คือแบบโลโก้มากๆเงียบสงบและนี่ก็คือสภาพหน้าตาอาหารมื้อเย็นของเราในวันนี้ อาหารแบบโรตีและแกงกะหรี่นึกว่าอยู่อินเดียเลยอ่ะนี่ก็เขาก็จะมีให้เราเลือกระหว่างไก่กับทูน่าอะไรแบบนี้เนาะก็อย่างที่บอกว่ามันอยู่ใกล้กันกับศรีลังกากับอินเดียนะคะเพราะฉะนั้นคนที่แบบอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่ก็จะแบบผสมมีคนโลคอลด้วยมีคนศรีลังกาด้วยมีคนอินเดียด้วยเพราะฉะนั้นอาหารส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวคล้ายๆเนาะอินเดียศรีลังกาอะไรแบบนี้กินกับแป้งโรตีปึ้งเป็นคน อร่อยนะเข้มข้นเลยล่ะไม่มีหมูแน่นอนเพราะว่าเป็นอิสลาม บอกได้เลยว่าอิ่มแน่นอนแป้งขนาดนี้ จึง
สวัสดีทุกคน6 โมงสวัสดียามเช้าทุกคน พลุงพลัง7 โมงเช้าแผนของเราวันนี้นะคะก็คือการที่เขาจะมารับเราตอน7 โมงจริงๆควรจะมาตั้งแต่6 โมง 50ที่นัดกันไว้นะคะไปกินข้าวเช้าแล้วก็7 โมงครึ่งเราจะออกเรือไปตามล่าฉลามวาฬกันฉลามวาฬกันก็เช้าวันนี้เนี่ยเหมือนแพลนที่คุยกับไกด์ลีดเนาะก็คือจะเป็นเหมือนไกด์ที่แบบนำเราในใต้ท้องทะเลอ่ะเขาบอกว่าวันเนี้ยเช้าอ่ะจะไม่ได้ไดวิ่งคือไม่ได้ดำแข็งแต่ว่าจะเป็นเหมือนสน็อกกลิ้งแทนก็คือดำแบบใช้ท่อแล้วก็ดำผิวน้ำเอานะคะเพราะว่า1ช่วงเวลา7 โมงเช้าคือช่วงเวลาที่เจอฉลามวาฬได้ง่ายที่สุดเขาบอกว่าเหมือนเป็นวงโคจรของน้องที่น้องจะมาช่วงนี้7 โมงเช้าบริเวณนี้อะไรแบบเนี้ยแล้วก็เป็นบริเวณที่เขาไม่ได้อนุญาตให้ดำสกูบ้านะคะช่วงบ่ายค่อยไปดำสกูบ้าดำแทงเอานะคะก็เดี๋ยวเช้าวันนี้ก็ชิวๆเราจะไปดำแค่สน็อกกิ้งกันแต่ไม่ชิวเลยเพราะสน็อกกิ้งยากกว่าอีกอะก็ตาบวมอยู่แล้วเนี่ยดูดิเป็นทริปแบบแห่งการตาบวมมากอะทุกคนทำไมมันตาบวมอย่างเงี้ยเฮ้ยตาบวมจบการรายงานว้าวนี่คือเรือในการไปดำน้ำของเราในวันนี้นะคะเป็นเรือแบบเหมือนเป็นเรืออุทยานแห่งชาติอะเวลาเขาไปสำรวจตามหมู่เกาะต่างๆในบ้านเรานะคะแต่ว่าที่มาลดีฟคือเป็นเรือนี้ที่จะพานักท่องเที่ยวไปดำหาฉลามวาฬกันโอเค thank you โอเค You want to be the Titanic spot? Yeah, I wanna be a Titanic spot. Okay. I am a Rose. You become a Jack. Of course. พอนั่งเฟรมนี้ดูฮารุฮารามากเลยล่ะ ดูเป็นมาลดีฟมากๆเลยทุกคน ดูสิ เห็นปะคือน้ำทะเลทำให้ทุกอย่างมันดูแพงเว้ย Near far wherever you are วันนี้เราจะไปตามหาฉลามวาฬกันทุกคนครูฉลามวาฬเป็นยังไงอธิบายให้คนดูหน่อยเผื่อแบบคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายเขาแบบนึกไม่ออกว่าเราจะไปดูอะไรกันว่าเช้าวันนี้ ปลาดุกยักษ์ เฮ้ยปลาดุกยักษ์อธิบายได้เห็นภาพบ้าง มันก็เป็นปลาใจดีครับน่ารักนะครับแต่น้องก็จะสายตาสั้นนิดนึง อ๋อเหรอ ใช่เวลาเราไปเราก็อยู่ด้านข้างคือเดี๋ยวได้ดีเขาจะบีบแหละเรื่องระยะห่างห้ามสัมผัสห้ามแตะห้ามจับ โอ เพ เค ราะว่าตัวน้องเขาไม่เคยเจอสารเคมีเนาะอยู่ในท้องทะเล อ๋อ ส่วนเรามีครีมกันแดดมีอะไรอย่างเงี้ย แล้วตัวน้องเขาใหญ่ขนาดไหนอะครู มาลดีฟก็เลี้ยงแต่4 เมตรขึ้นไป 4 เมตรมีโอกาสเจอไหมครู ก็มีโอกาสครับ หมอเพราะว่าเหตุผลที่เรามาเป็นฟูชินะคะ คือเกาะที่เรามาพักกันเนี่ยเพราะว่าเป็นฟูชิเนี่ยเหมือนเป็นอาณาจักรของวาฬจุดเลยแหละเขาบอกว่าเป็นจุดที่เจอวาฬได้ง่ายที่สุดแล้วล่ะแล้วคือน้ำอ่ะกระเด็นมาก ไปแล้วดีนะไปแล้วดึงซึ่งเราว่าเจอแน่ๆแหละเพราะเราอุตส่าห์แบบไปโซนสน็อกกิ้งโซนที่แบบน้องเขาอยู่เลยซึ่งดูไกด์เรานะคะเขาใส่เสื้อลายจุดมาขนาดนี้เกาะแห่งนี้คือเด่นเรื่องการมาดูฉลามวาฬจริงๆอุ้ยนี่จะเป็นครั้งแรกในชีวิตนะเว้ยที่เจอฉลามวาฬมันยากมากทุกคนคือประเทศไทยอ่ะมันยากแบบยากจริง ใช่ครับ ก็อันนี้เราซื้อตั๋วบินมาเพื่อได้เจอแน่ๆ เรื่องมาดูกันว่ามันจะคุ้มค่าแล้วมันจะเจอจริงๆไหมเหมือนที่เขาบอกหรือเปล่าไปค่ะทุกคนเช้าวันนี้ไปตามหาน้องจุดกัน And also there's a
that community, they are always on the radio. Okay, so as soon as they get first shot up, everybody is calling, "Hi guys, it's here." โอเค Then we go faster. โอเค So stay calm. We'll update you. โอเค Okay. โอเค ตอนนี้นะคะ เหมือนเมื่อกี้ที่พี่ไกด์ลีดเนาะบอกมาก็คือว่าเราจะอยู่บริเวณที่เข้าใกล้ที่วานสนามวานเนี่ยอาศัยอยู่แล้วล่ะ ค่อยๆขับเรืออย่างช้าๆแล้วก็จะมีเหมือนการคุยการติดต่อจากเรือลำอื่นๆจะมีเหมือนวิทยุบอกกันว่าเฮ้ยถ้ามันมีแบบวานขึ้นมาหายใจเขาก็จะรีบบอกกันว่าโอเคพิกัดนี้นะเจอวานแล้วเราอ่ะก็จะรีบดิ่งไปให้ไวที่สุดแล้วก็รีบลงเพื่อดำไปหาน้องกันนี่นะคะเราจะเห็นเรือลำนั้นนะคือถ้าเรามองด้วยตาเนี่ยเราจะเห็นว่าผู้คนอ่ะออกมายืนบนแบบบนหน้าเรือบนหลังคาเรือกันนะจะเห็นว่าเป็นคนยืนอยู่อันนั้นน่ะเขาบอกว่าคือเรือที่นักท่องเที่ยวออกมาช่วยกันดูวานถ้าเห็นว่าแก๊งนั้นลงน้ำเมื่อไหร่ถ้ากับว่าตรงนั้นล่ะฮะจากที่คุยกับพี่ลีดเดอร์ไกด์เมื่อวานนะคะถามว่าใช้เวลานานเท่าไหร่ถึงจะเจอนะเขาบอกว่าบางที15 นาทีก็เจอแล้วบางวันก็ชั่วโมงนึงถึง2 ชั่วโมงไม่มีใครรู้ได้ก็คือระยะเวลาในการออกทริปในการมาดำฉลามวาฬเนี่ยไม่มีแบบตายตัวว่าแบบโอเคชั่วโมงหนึ่งดำเสร็จอะไรเงี้ยคือมันจะแบบแล้วแต่ว่าเราจะเจอเมื่อไหร่แล้วก็ใช้เวลานานขนาดไหนเนาะก่อนที่เราจะไปดูฉลามวาฬเรามาดูสิ่งที่น่าสนใจอีกอันนึงดีกว่าข้างหน้าเรานะคะเมื่อกี้พี่ไกด์ลีดนะบอกว่าอันนี้นะคะถ้าเรามองด้วยตาเปล่าเราจะเห็นเป็นบ้านอยู่กลางน้ำที่เป็นเหมือนวิลล่าที่เราเคยเห็นตามอินเทอร์เน็ตเนาะนั่นคือรีสอร์ทฮิลตันนะคะนี่บริเวณนี้ทั้งเกาะเลยก็จะเห็นเป็นแบบเชื่อมกันคือมันจะมีหลายรีสอร์ทเขาบอกแล้วก็จะมีสะพานเชื่อมกันนะคะระหว่าง2 เกาะนี้เนาะซึ่งเมื่อกี้ถามว่าเฮ้ยฮิลตันราคาคือเท่าไหร่ดูใช้ได้ว่าวิวดูดี 4,000 คืนละ 4,000 ไม่ใช่บาท 4,000 ดอลลาร์120,000ตรงหน้าเราตรงนั้นห้องพักคือละ120,000นะคะหรือมากกว่าอันนี้คือพี่ไกด์บอกว่าเนี่ยคือขั้นเริ่มต้นเนอะก็คือสร้างมาเพื่อแบบรีสอร์ทของฮิลตันประมาณนั้นเลยมันก็เลยมีราคาที่ค่อนข้างสูงมากๆเนอะนั่นทุกคนลงดำน้ำแล้วไปเตรียมตัว Guys, this will never stay. We have to go very fast. Otherwise, it is impossible. Yeah. Whoever ready can go. อ่ะเอาแล้วนะ Quickly, look what is coming towards you. Quick.โอเค แล้วเราก็กลับมายังวิลล่าของเราแล้วนะคะหลังจากที่เราไปกินข้าวเที่ยงกันมาแล้วก็ดำดูน้องวานไปเมื่อเช้าซึ่งเดี๋ยวตอนบ่ายวันนี้นะคะก็จะเป็นของจริงของอะไรวะ ก็จะเป็นของจริงของเราในทริปนี้นะคะก็คือการดำสกูบ้านะก็นี่เมื่อกี้เขาให้อันนี้มาเดาว่าน่าจะเป็นโรงแรมเดียวในเกาะนี้เพราะว่าตั้งแต่แบบขับมายังไม่เห็นโรงแรมอื่นเลยนะซึ่งอันนี้ที่เราไปกินข้าวมาที่เราถ่ายทุกคนดูเนาะนี่ก็เปรียบเสมือนเราเมื่อเช้านี้ที่เขาน่าจะเอาคนออกไปหมดนะคะเพราะเมื่อเช้านี้คือคนเยอะมากนี่คือภาพโฆษณาและเมื่อกี้คือความเป็นจริงคือเนี่ยเขาก็จะแบบมีให้มาเป็นเหมือนแบบอธิบายเกี่ยวกับเกาะนี้เนาะว่าแบบ
เกาะนี้มันคือแบบเป็นหน้าตายังไงนี่อันนี้คือเป็นภูชินะคะเล็กมากเหมือนน่าจะแบบเท่าที่ไกด์บอกนะคะคือมีประมาณ850คนเท่านั้นอย่างที่เห็นว่าเวลาเราแบบจะขึ้นเกาะเราก็ต้องใส่เสื้อแบบนี้นะคะให้มันดูแบบไม่บิกินี่เกินไปไม่อย่างนั้นก็อาจจะผิดกฎหมายของแบบประเทศเขาได้ก็เลยต้องแบบใครมาน้ำก็ต้องเตรียมแจ็คเก็ตนิดนึงไม่อย่างนั้นแบบเวลาใส่เสื้อว่ายน้ำไม่ค่อยสำรวมสำหรับเขาเท่าไหร่อะไรอย่างนี้เนาะเป็นภูชิจะเป็นเกาะที่แบบดังเรื่องฉลามวาฬมากถ้าอีกที่หนึ่งที่มันดังๆเราก็คือเซบูใช่ไหมที่ฟิลิปปินส์แต่ว่านั้นอะเท่าที่ได้ยินมาก็คือจะเป็นการป้อนอาหารแล้วเนาะก็จะมาหาอะไรแบบนี้แต่นี่คือการไปล่าเหมือนเมื่อเช้าอ่ะคือเราต้องแบบขับวนไปเรื่อยๆจนกว่าจะเห็นน้องแล้วก็ดำลงไปนะคะก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็หลังจากนี้นะคะช่วงบ่ายวันนี้ก็จะเป็นการดำแบบดำแท้งเนาะดำสกูบ้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาจะพาไปโซนไหนเหมือนกันเพราะว่าเท่าที่ถามไกด์ลีดเมื่อกี้เหมือนเขาไม่ได้แบบคอนเฟิร์มว่าจะต้องไปไดฟ์ไซส์ไหนเหมือนเขาจะต้องแบบมีวิทยุมีสายสื่อประกอบว่าเฮ้ยวันเนี้ยไอตัวนี้เข้าด้านนี้นะอะไรเข้าด้านไหนแต่เขาก็จะดีไซน์อีกทีนึงในช่วงบ่ายในเรื่องของแรงลมด้วยในเรื่องของแบบสัตว์ทะเลด้วยว่าแบบวันนี้มีอะไรเข้าอะไรประมาณนั้นเขาก็เลยแบบยังไม่ได้คอนเฟิร์มแล้วว่าวันนี้จะได้เห็นอะไรนะคะในหนังสือเล่มนี้เขาโปรโมทเอาไว้ว่าถ้าเราแบบไปไดฟ์ไซส์ก็คือจะมี4ไดฟ์ไซส์อันนี้แล้วนี่ก็จะเป็นแบบโซนดำน้ำของเราอย่างที่เห็นว่าอันนี้ก็จะเป็นแบบน้องวานเต็มเลยนะคะก็คือที่เราไปมาเมื่อเช้าเราก็จะเป็นจุดที่แบบน้องวานเนี่ยจะเข้ามาใช่ไหมแล้วก็จะมีไดฟ์ไซส์เยอะมากแล้วก็สิ่งที่เขาบอกว่าเราจะได้เห็นนะคะก็คือเป็น Big Five มีสัตว์ใหญ่5ตัวนะคะของพื้นที่ตรงนี้นะคะที่เราจะได้เห็นหวังว่าจะได้เห็นชื่อเมื่อเช้าเจอแล้วนะคะก็คือเวลชาร์กก็คือน้องฉลามวาฬจุดเนอะน่ารักมากไม่รู้ว่าถ่ายมาให้คนได้เห็นความน่ารักของมันได้มากน้อยแค่ไหนเพราะว่าวุ่นวายเหมือนกันแล้วก็อันนี้เป็นสิ่งที่เราอยากเจอมากที่สุดรองจากเวลชาร์กเลยก็คือแมนตาเลค่ะอันนี้ถ้าใครเคยไปแบบอควาเรียมก็น่าจะเคยเห็นแบบตัวใหญ่ๆเป็นปลากระเบนใหญ่ๆแล้วก็จะมีเหมือนแบบจะงอยเห็นปลาตรงนี้จะใหญ่มากแล้วก็คิดว่าถ้ามันไม่ได้อยู่ในอควาเรียมอะถ้ามันอยู่แบบในท้องทะเลจริงๆอะน่าจะอลังการมากก็เป็นสิ่งที่คาดหวังที่จะเจอในทริปนี้เหมือนกันแล้วก็มี2ตัวนี้ที่ครูบอกว่าเป็นเหมือนหมาจรบ้านเขาก็คือมันจะเยอะมากคือเจอได้แบบทั่วไปเลยใช่ไหมครูใช่ไหมคะพี่เฉานี่พี่เฉาบอกว่าเจอได้ง่ายมากก็คือเจ้าฉลามทั้งหลายนะฮะไม่คิดเหมือนกันว่าวันหนึ่งฉันอยากจะดำน้ำแล้วก็อยากเจอฉลามนะเพราะว่าตอนเด็กๆนี่คือแบบกลัวมากเจอสารคดีแบบงับเหยื่อกินคนกัดขาคนอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าใครที่แบบเป็นสายดำน้ำอ่ะการได้เจอฉลามอ่ะก็คือเป็นเหมือนแบบลาภอันประเสริฐเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เราอยากเจอเราไม่เคยเจอเหมือนกันแต่ว่าถ้าใครมามาลดีฟเขาบอกว่าเจอง่ายมาก Grey Reef Shark นะคะแล้วก็มี Silver Tip Shark อันนี้ด้วยแต่ว่ามันก็จะมีอีกโซนหนึ่งที่เราไม่ได้ไปในทริปนี้นะก็คือ Shark Tank ที่เขาบอกว่าจะเป็นแบบฉลามเสือใหญ่ๆอะไรแบบเนี้ยอันนั้นก็จะแบบตัวเบิ่มเหมือนกันแต่ว่าทริปนี้ก็จะเป็นทริปที่เรามาดูฉลามวาฬแทนนะคะก็คือน้องจุดก็เลยจะไม่ได้มีเจ้าตัวใหญ่ๆแต่ก็อะไรก็เกิดขึ้นได้เนอะไม่มีใครรู้เพราะว่าท้องทะเลมันก็ท้องทะเลเดียวกันใช่ไหมนี่กรีนซีเทอร์เทิลแล้วก็มีน้องเต่าอันนี้ด้วยที่มันจะตัวใหญ่มากเหมือนกันก็จะเป็นบิ๊กไฟฟ์ที่เราจะได้เห็นในเป็นภูชิเกาะแห่งนี้นะคะนอกจากเป็นบิ๊กไฟฟ์ปลาตัวใหญ่ๆก็จะมีปลาหลายๆสีเรียงรายก็เดี๋ยวเราจะเอาเล่มนี้ไปด้วยนะคะเพื่อที่แบบติ๊กได้ว่าแบบเฮ้ยเมื่อกี้เราเจอตัวอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวจะได้แบบเอาไปวงได้ว่าได้เมื่อกี้เราเห็นตัวนี้นะเราเห็นตัวนี้นะจะได้แบบเจอแล้วเป็นความสนุกอย่างหนึ่งของอีฉันเองที่แบบติ๊กปลาบนหนังสือนะคะว่าเราเจอตัวอะไรบ้างก็ปะเดี๋ยวเราจะไปเตรียมตัวกันจริงๆก็เตรียมตัวไว้สักนิดนึงแล้วล่ะอันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์เวทสูตรของเรานะคะเดี๋ยวไปดูคนจริงกันดีกว่าเขาเรียกว่ามือโปรนะคะหลายร้อยไดฟ์นี่เขามาพร้อมกับอุปกรณ์ CBD ทั้งหลายนะคะนี่คือตัวจริงอันนั้นตัวเปล่าตัวฝึกหัดอยู่นิวบี้นี่อันนี้อนาคตเราถ้าเราดำเก่งๆก็จะเป็นอุปกรณ์เหมือนพี่ๆเขานะคะส่วนเราก็ขอแค่แจ็คเก็ตตัวหนึ่งกันแดดแล้วก็มีเวทสูทก่อนหน้าที่จะมามาลดีฟไม่มีเวทสูทกับเขาหรอกเพราะว่าพูดเลยว่าเวทสูทนี่เป็นสิ่งที่แพงมากทุกๆ1ไดฟ์ก็จะมีไอ้พวกแตนทะเลคำว่าแตนทะเลหมายถึงอะไรคือไอ้มันจะเป็นตัวอะไรก็ไม่รู้ในน้ำอ่ะที่มันจะแบบโดนตัวแล้วมันก็จะผื่นขึ้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นทุกคนก็จะแนะนำว่าให้เราใส่
เป็นสูตรด้วยเพราะว่าหนึ่งก็คือเป็นคนขี้หนาวกันหนาวได้ด้วย แล้วก็กันน้องแตกทะเลเวลาแบบแพ้แล้วมันจะขึ้นพื้นหมดเลยนะคะถึงนี้เราก็เลยอ่ะไหนๆก็จะเข้าวงการดำน้ำทั้งทีก็เลยซื้อน้องมาจะได้ใช้ยาวๆก็เดี๋ยวจะมาใส่ให้ดูเหมือนเด็กขี้อวดเหมือนกันแล้วนะแบบนี้กันแดดได้ด้วยกันหนาวได้ด้วยแล้วก็กันแดดทะเลได้ด้วยแล้วก็เสื้อด้วยนะคะนี่แค่ใส่บนบกก็ร้อนแล้วนะเนี่ยหายใจไม่ออกแน่นเกินนี่ก็จะเป็นชุดประมาณนี้ปึ้งชึ้งพร้อมสำหรับการดำน้ำนะคะซึ่งค่าตัวน้องก็เอาเรื่องพอสมควรเพราะว่าอันนี้มันเป็นของชักสกินมีคนแนะนำมานะคะพอก่อนไปเตรียมตัวดีกว่าแล้วเจอกันกับได้บ่ายวันนี้ถอดแป๊บร้อนมาก So you can see this one is a round tilla. Very easy. We can jump, we can relax, we can talk. Then we start the dive. We follow the reef all the way to the tip. Okay, here. So already we are at 23 meters. โอเคตอนนี้เราถึงจุดดำน้ำแรกของเราแล้วนะฮะเปลี่ยนเสื้อผ้ากันเปลี่ยนเหมือนที่เราซ้อมมาบนบกเมื่อกี้นี้ต้องซ้อมด้วยเปลี่ยนเสื้อผ้าจึงรู้สึกเหมือนได้มาดำน้ำมากขึ้นหลังจากเมื่อเช้าสน็อกกิ้ง ดูเป็นมืออาชีพเลยอ่ะ ดูเป็นมืออาชีพปะดูดำมาแล้วพันไดฟ์ เป็นเช็คไดฟ์ของสกุล อ๋อนี่คือเช็คไดฟ์เหรอ ใช่ นี่คือไดฟ์แรกของทริปนี้เนาะมันก็เลยกลายเป็นเช็คไดฟ์ซึ่งเช็คไดฟ์คืออะไรเดี๋ยวเราครูตุ้ยแต่งตัวแป๊บหนึ่ง ก็คือให้เราลงไปเพื่อดูว่าอุปกรณ์ของเราอะครับ มันพร้อมใช้ไหมมีปัญหาอะไรไหม อ๋อ น้ำหนักตะกั่วพอหรือเปล่าอย่างของพลอยเองนี่ก็ถอยใหม่ ใช่อ๋อเป็นสูตรถ้ามันอยู่ในน้ำแล้วมันจะลอยมันต้องตะกั่วกินลูก ใช่ ตะกั่วก็คือเป็นตัวถ่วงให้เราอะดำลงไปได้ ถ้าบางคนก็แบบอาจจะดำลงไปยากก็ต้องใช้ตะกั่วในการ ก็จะเป็นเช็คไดฟ์ ทุ่นแรง ถูกต้องเช็คก่อนว่าโอเคตะกั่วเท่านี้เพียงพอแล้วอุปกรณ์ใช้ได้ไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้อันนี้ลงไปเทสด้วยใช่ไหมครู แล้วแต่หนูเลย ว่าน้ำมันเข้าหรือเปล่าก่อน ก่อนที่จะเอามือถือลงไป โอเคผมจะเลยกัน หน้ากากตึ้งรองเท้าชึ้งคือข้อดีของการมากับครูตุ้ยคือครูตุ้ยเขาเป็นอินสตัคเตอร์อยู่แล้วคือเป็นครูสอนอยู่แล้วด้วย แล้วก็เป็นไดฟ์ลีดอยู่แล้วที่เมืองไทยใช่ปะทำให้ครูตุ้ยเขาก็จะแบบมีความเป็นผู้นำในการดูแลชาวเรา Ready We ready Yes Ready? so we have Over here. Okay. And you can back roll. Mask. Take your mask, we can clean for you. อ๋อนี่ไงมี มีมาสก์ ที่ทำความสะอาดหน้ากาก โอ้เขาใช้สันไลเลยนะพี่เอาไหม เอาดีกว่าไม่มี โอเคเนี่ย โอเค ฟิล์มแมสที่ดีที่สุดในโลก น้ำลาย นี่แหละ very local มันเป็นความลับของแมสตำนาน Me, I prefer. ก็ใช้หมดเราแหละน้ำลายถุยลงไปแล้วก็ให้มันเคลือบ ถามว่าทำไมถึงต้องเคลือบนะคะ ที่พี่เขาเคลือบอยู่ That's very ไอยูสฟิล์มไอ Okay, very good. เวลาลงไปอ่ะมันจะมีเหมือนอารมณ์แบบอากาศที่มันเปลี่ยนแปลงเนาะความเย็นความร้อนอะไรแบบเนี้ยทำให้ขึ้นฝ้าทำให้คนหายใจเอาทางจมูกทำให้แบบหน้ากากขึ้นฝ้า ก็เลยต้องมีฟิล์มเคลือบให้มันแบบไม่ขึ้นฝ้าอะไรนั่นอะไรอย่างนั้น แต่ว่าเราใส่เหมือนใส่ฟิล์มกันขึ้นฝ้าเวลาก็เลยไม่ต้องใช้นะคะทุกคน ตั้งไว้ตรงนี้ และนี่ก็คือตะกั่วนะคะในการถ่วงน้ำหนักเพื่อดึงเราลงไปใต้น้ำเนาะ ลองดูสิแต่แล้วมันโดยกันมิวเลยนี่ พอมากับครูอินสตัคเตอร์ก็คือเหมือนเข้าคอร์สเรียนใหม่เลยว่ะอย่างนี้ใช่ไหมคะ อาจารย์ ใช่ครับ แล้วก็ต้องก้มอย่างนี้ด้วยจ้า เป๊ะไหมกะเห็นเป๊ะไหม พอดีเลยอ่ะครูสอนนักเรียนบ่อยนะเนี่ย โอเค Come stai? Qua magari sta gara. 150 เท่าไหร่
150 ยังไม่ได้เปิดถัง Already open. 200อ่ะ150 170 อ้าวได้เช็คได้เติมลมดูซิใช้ได้ไหมโอเคปล่อยลมโอเค ไหนเล็กก่อนโอเค โอเค ทางเรียบร้อย คัด โอเค ค่อยๆนะ Like you can sit like this. like this Yeah, like that. Just yeah. Get to the back and just roll down. ทำไปก่อน โอ้ my god ไม่เคยทำสูงเกินนะครู ไม่ได้ ถูกไหมไปบาหลีเติมลมเข้าชุด เติมลมเข้าชุดยังอีก อีก เอาให้ตึงๆหน่อย อีกนิดนึง โอเคโอเค จับแมสดีๆนะครับ เดี๋ยวหลุดใช่แล้วก็ตอนแบ็คโลให้ม้วนขึ้นมาแล้วค่อยปล่อยมือ เก็บ เพราะไม่ คอ งั้น งอเข่า แล้วก็เช็คแมสแตบด้วยว่าหลุดไหมโอเคพร้อม ครับ โอเค กลับมาที่ห้องของเราอาบน้ำสดชื่นเรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับวันแรกยากไปหมดเลย อันนี้น่าจะเป็นคลิปที่2ของช่องเรานะคะกับการถ่ายแบบใต้น้ำใช่ป่ะก็คือถ้าแบบย้อนกลับไปเมื่อ3 4 5 ปีที่แล้วที่เราไปกับเพื่อนที่ชื่อตีสมัยมหาลัยอ่ะเคยถ่ายคลิปดำน้ำไป1 คลิปแล้วก็รู้สึกว่ายากซึ่งรอบเนี้ยก็ยังคงยากอยู่ดีทุกคนคือ1เลยคือเราดำไม่ได้เยอะสกิลในการแบบว่าลอยตัวก็ไม่ค่อยเก่งอะไรเงี้ยแล้วแบบกับการที่แบบมาถ่ายแบบคลิป YouTube ด้วยแบบถือกล้องสรุปก็คือไม่รอด ก็คือถือได้แค่แบบ360ไอ้กล้องที่ทุกคนเห็นใน 2-3 ได้วันนี้ก็คือได้แค่กล้องเดียวสรุปไอ้กล้องใหญ่ๆที่เราแบบเตรียมแบบโอ้โหอย่างดีนะฮะยังไม่รอดถึงแม้ว่านั้นน่าจะถือว่าเล็กมากๆแล้วนะคะที่ครูเซตอัพให้ใช่ปะแต่สุดท้ายแล้วอะพอน้ำหนักตัวเราแล้วพอมีของหนักๆไปอีกหรือว่าเขาจะบาลานซ์กล้องอะไรก็ตามอะแต่พอเราแบบเป็นคนบาลานซ์ใต้น้ำไม่ดีอะครูก็เลยยังไม่อนุญาตนะคะให้เราแบบถือกล้องถ่ายใต้น้ำเพราะว่ามันก็จะแบบคำนึงถึงเรื่องแบบสภาพแวดล้อมสิ่งแวดล้อมใต้ท้องทะเลด้วยอะไรแบบนี้เนาะแต่พรุ่งนี้จะเอาใหม่พรุ่งนี้จะต้องเลือกแล้วระหว่างจะเอากล้องอันไหนลงไปคิดว่าน่าจะได้แค่ตัวเดียวเลยแหละเพราะว่าไม่อย่างนั้นคงจะโฟกัสอะไรไม่ได้คือต้องโฟกัสในการดำด้วยโฟกัสในการหายใจในใต้น้ำด้วยแล้วก็ถ่ายทำด้วยนะคะอันนี้น่าจะเป็นชาเลนจ์ใหม่ของช่องพิกเกอร์พอยนะคะอาจจะไม่ใช่แบบตามล่าหาสัตว์ละถ่ายทำยังไงก็ได้ให้คนได้เห็นด้วยกันนะคะก็นอกจากในเรื่องของการถ่ายทำมีอันนึงก็คือในเรื่องของการเจอปลาวันนี้จริงๆวันนี้เราว่าไดฟ์แรกที่ snorkeling อ่ะอันนั้นคือ complete มากๆแล้วกับการแบบเจอฉลามวาฬเนอะถึงแม้ว่าจะดูเจอง่ายแต่ว่าถ้านับแบบทุกที่ของโลกใบนี้มันก็ไม่ใช่ทุกที่จะเจอง่ายแบบนี้ไงก็รู้สึกว่าไดฟ์แรกคือแบบชอบมากส่วนไดฟ์2ไดฟ์3นะคะก็คือช่วงบ่ายใช่ปะรู้สึกว่าช่วงบ่ายจะเป็นช่วงแบบให้เราแบบรีเฟรชตัวเองแบบว่าลองฝึกอุปกรณ์ฝึกการลอยตัวใต้น้ำอะไรเงี้ยก็จะเห็นแบบเป็นปลาตัวเล็กตัวน้อยพวกหน้านี้จริงๆเจอเยอะมากๆเลยนะเจอปลาวัวตัวหนึ่งด้วยปลาวัวก็จะเป็นปลาแบบถ้าน้องเห็นเราแล้วน้องแบบตั้งท่าแบบแล้วก็เข้ามานี่คือสามารถกัดได้เลยเหมือนกันนะคะแต่ว่าน้องก็ไม่ได้ทำอะไรเรานะก็เจอปลาวัว1 ตัวแล้วก็เจอปลาตัวนี้ด้วยตัวนี้จ
จริงๆเจอหลายตัวเดี๋ยวคืนนี้จะมานั่งวงนะว่าเจอตัวไหนบ้างปลานกแก้วก็เจอแล้วก็เจอกรูเปอร์ด้วยถ้าจำไม่ผิดอาจจะเจอกรูเปอร์ด้วยแล้วก็เจอน้องคนนี้น้องแบทฟิชนะคะตัวนี้ว่ายตามเราตลอดไดฟ์เลยจริงๆเราเจอหลายตัวเหมือนกันแล้วก็เจอตัวนี้เยอะมากคักแอนิมอลฟิชไม่แน่ใจออกเสียงถูกหรือเปล่านะคะแล้วก็เจอตัวนี้ด้วยปลาเหลืองเป็นฝูงเลยสวยมากจริงๆแบบเจอหลายตัวมากๆนะคะแต่ว่าสิ่งที่เรายังไม่เจอก็คือเจ้าพวกแมนต้าเลแล้วก็ฉลามใหญ่ๆเนาะคุยกับทางไกด์ลีดล่าก็คือคนที่นำเที่ยวใช่ไหมเขาก็บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยอาจจะได้เจอฉลามแล้วก็เขาก็จะพาไปจุดที่แบบเป็นไฮไลท์ของมาลดีฟแล้วล่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเหมือนเขาจะแบบดูสกิลของทุกคนก่อนแล้วพาไปที่ใกล้ๆง่ายๆหน่อยอะไรแบบนี้เนาะแต่พรุ่งนี้เนี่ยเราจะได้มาเห็นการดำน้ำที่เฟนฟูชิของจริงแล้วก็ที่มาลดีฟของจริงว่าเป็นยังไงเพราะฉะนั้นวันนี้เก็บแรงแล้วก็ชาร์จแบตเดี๋ยวไปดูกันแล้วกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงนะคะกับวันที่2ของการดำน้ำที่มาลดีฟเย้แล้วเจอกันฟันดี Guys, this is a traditional boat. โอเคค่ะและตอนนี้เราก็อยู่บนเรือลำใหม่ของเราในวันนี้นะคะเพราะว่าวันนี้ในแผนการของเราก็คือจะไปยาวๆเลยไม่กลับมากินข้าวเที่ยงแล้วนะก็เลยเป็นเรือลำใหญ่นะคะที่แบบว่าอยู่ได้ทั้งวันซึ่งตอนนี้ก่อนที่เราจะเริ่มดำน้ำในแต่ละวันนะครูนะคะไดเวอร์เขาก็จะมาบรีฟก่อนว่าแต่ละไดฟ์เนี่ยต้องเจออะไรเราต้องลงเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาหินกองจะเป็นยังไงปะการังจะเจอหมูสัตว์อะไรบ้างลึกเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็จะมีการคุยบรีฟกันก่อนเพื่อความปลอดภัยด้วยแล้วก็จะได้เห็นภาพตรงกันว่าข้างล่างเนี่ยหน้าตามันจะประมาณไหนอะไรแบบนี้นะเพราะว่าเวลาลงน้ำเนี่ยมันสื่อสารไม่ได้มันคุยไม่ได้เนาะก็เลยต้องแบบคุยกันบนบกก่อนเพื่อทำความเข้าใจประมาณนึงแล้วก็ลงน้ำไปด้วยกันนะคะนี่ก็จะเป็นคุณพี่ฮัตชุในการฮัตตูหลายๆที่ก็จะเป็นแบบนี้นะเขาจะวาดให้ดูเลย nice drawing The boat is comfortable. The only difference is it's slow. But we can relax. You can lie down. You can relax. okay So the place I'm gonna try is called Kudaratila. Okay, and it takes about 45 minutes to get there. And the total length of the tilla approximately about 20 meters. ก็วันนี้นะคะเราจะไปกันที่จุดที่ว่าคูดาราทิล่านี่มีพรีเซนเตอร์ก็คือเขาบอกว่าเราจะลงกันที่จุดนี้ก่อนแล้วก็จุดที่สวยที่สุดของไดฟ์เนี้ยเนี่ยก็จะเป็นบริเวณตรงนี้นะคะแล้วก็จะว่ายรอบๆเขาที่แบบว่าดูกระแสน้ำเพราะกระแสน้ำเนี่ยจะมาด้านนี้เนาะเพราะกระแสน้ำเนี่ยมันมีส่งผลอะไรบ้างครูกระแสน้ำที่เขาต้องแบบบีบก่อน ไม่เลยครับ คือมันจะแบบลมแรงอ่ะเราต้องโต้ลมตลอดเวลาอะไรเงี้ยก็เลยต้องแบบมาดูข้างในใต้น้ำก่อนว่ากระแสน้ำฝั่งเนี้ยเราจะแบบสู้กระแสน้ำยังไงได้บ้างแต่ไฮไลท์เลยก็คือบริเวณข้างนอกกองหินตรงนี้ฮะแหล่งรวมเหล่าฉลามและกระเบนฉันบินมาเพื่อสิ่งนี้ก็เดี๋ยวจะมาดูกันว่าเราจะไปตรงนี้แล้วเราจะไปถึงตรงข้างนอกหรือเปล่าเขาบอกว่าจะเอาตรงนี้ก่อนเพราะว่าตรงนี้จะเป็นจุดที่สวยที่สุดจะแบบฝูงปลาจะเยอะมากแล้วก็ถ้าเราไหวยังมีอากาศเหลือเพราะว่าจะมีแท้งเนาะแท้งเนี่ยก็จะแบบว่าได้มีอากาศจำกัดแหละเราไม่สามารถดำได้ตลอดไปก็คือแบบได้ประมาณแบบ15 นาทีอะไรเงี้ยคือถ้าอากาศเหลือเราก็จะวนออกไปหาฉลามกัน Let's do it โอเค เย้ขอบคุณค่ะไปดูกันนะคะไดฟ์แรกของเช้าวันนี้จะเป็นยังไงโอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็ถึงไดฟ์ไซต์แรกของเราในวันที่2แล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะลงไปนำกันมาดูกันว่าจะเป็นยังไงซึ่งพอวันนี้นะคะเราเปลี่ยนเรือจากเมื่อวานเป็นเรือไวใช่ปะก็เดินทางช้ากว่าเมื่อวานเยอะเหมือนกันเนอะใช่ไหมครูประมาณ40-50 นาทีเลยนะคะก่อนจะนี่ส่วนอันนี้นะคะก็ต้องเก็บลายผมให้เรียบร้อยเดี๋ยวหน้าม้ามันจะเข้าหน้ากากแล้วก็จะทำให้น้ำเข้าตาได้ปั๊บอันนี้นะคะเป็นของดักเกอร์แพ็กเกอร์ของเราเองน่ารักมากเป็นสีมัดย้
ย้อม ซึ่งตอนที่เราถ่ายทำอยู่ลายนี้หมดแล้ว แต่ว่ากำลังผลิตมาเพิ่มนะคะ ใครสนใจก็ไปสั่งก็ได้นักกระแทกเกอร์น่ารักมากก็ไปโอเควันนี้เรามีผู้ช่วยส่วนตัวก็คือซิวะ Shiva Nice to meet you You can jump from both sides, okay? Yeah. Okay thank you ซิวะ แล้วตอนนี้เราก็ว้ามาอยู่ที่โรงแรมกันแล้วครับผมซึ่งวันนี้3ไดฟ์ที่เราดำมาถือว่าสุดยอดมากไม่รู้ว่าฝีมือในการถ่ายทำของอีชั้นนั้นมันจะได้เรื่องเหมือนที่ตาเห็นหรือเปล่าแต่ว่าไดฟ์สุดท้ายนะคะไดฟ์ที่3อันนี้ถ่ายไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะลึกพอมันลึกอะแสงมันก็ไม่ถึงใช่ป่ะแล้วแบบมันเป็นกล้องแบบมือถือมันก็แบบไม่ได้แบบมีแบบแฟลชหรือว่าอะไรขนาดนั้นทำให้แบบมันถ่ายไม่ค่อยเห็นแต่ว่าด้วยตาเอาเรื่องของด้วยตาดีกว่าฉลามมีเป็นประมาณล้านตัวไม่มีคนอยู่เคมได้อยู่หล่อเล่น ครูบอกว่าไม่ใช่เกิน10ตัวค่ะทุกคนฉลามแบบตัว1เมตรตัวเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยถ้าในมุมมองคนที่ไม่เคยเจอก็ตอนแรกตกใจเพราะว่ามันมาเป็นฝูงเลยทุกคนเป็นฉลามฝูงอ่ะแล้วเราก็ดำอยู่แล้วเขาก็เคาะแทงตุ๊ดๆเหมือนเรียกอะไรบางอย่างแล้วก็หันไปเจอฉลามเป็นฝูงแล้วก็แบบกรีดใต้น้ำไม่รู้จะตั้งหลักยังไงกลัวก็กลัวแต่ว่ามันถ่ายไม่ค่อยเห็นถ้าแบบในฟุตเทจเห็นว่ามันเบลอมากเพราะว่ามันมืดใช่ไหมภาพมันก็จะแตกๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่มันก็ยังเห็นแบบเป็นเขาโครงก็คือฉลามแต่ว่าด้วยตาจริงๆแล้วว่าเห็นเป็นแบบหลายๆตัวเลยแค่แบบในกล้องมันเก็บมาได้ไม่หมดประมาณนั้นแล้วก็ไดฟ์1ไดฟ์2ก็สวยมากแล้วก็รู้สึกว่าการถ่ายทำกล้อง iPhone เรากับเคสค่อนข้างเก่งขึ้นเรื่อยๆแต่ในแต่ละไดฟ์เพราะว่าเริ่มตั้งค่าเป็นแล้วว่าเฮ้ยการถ่ายใต้น้ำมันต้องบาลานซ์ตัวเองยังไงให้มันไม่หัวทิ่มเหมือนปัญหาของวันนี้คืออย่างที่บอกว่าพอมันถือกล้องใช่ปะแล้วมันหนักหัวมันก็เลยทิ่มซึ่งเดี๋ยวครูจะทำการอะไรคะใส่โฟนให้ครับอยู่ข้างหลังเนี่ย ใส่โฟดเหรอ นี่คืออุปกรณ์กล้องที่เป็นเหตุผลที่เราลงน้ำในวันนี้นะคะเพราะว่าเราจะซ้อมในการตั้งค่ากล้องใหม่ก่อนเพราะว่าเหมือนแบบพอเราใส่เครื่องอุปกรณ์ใช่ปะมันค่อนข้างที่จะหนักเนอะครูเนาะแล้วพอมันหนักแล้วก็พอมันลงในทะเลอ่ะมันก็เลยยิ่งดึงเราลงไปหัวก็เลยทิ่มแล้วมันก็แบบบาลานซ์แบบภาพไม่ค่อยได้อาจจะเป็นเหตุผลที่วันนี้ถ่ายไม่ค่อยดีก็ได้ เพราะว่ามันหนักเกินไปไม่เกี่ยวกับฝีมือถ่ายไม่เก่งหรอก นั่นแหละทุกคนก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวเย็นวันนี้กิจกรรมของเราก็คือการใส่โฟดนี่คือโฟดปะครูใช่ครับก็คือเป็นตัวแบบว่าข้างในมันก็จะเบาๆเพื่อเป็นเหมือนทุ่นให้มันลอยเพื่อให้มันบาลานซ์กับความแบบว่าความหนักของสิ่งนี้ทำให้แบบเวลาเราลงน้ำอ่ะหัวไม่ทิ่มไกด์ของเราที่คนที่นำเราดำน้ำอะค่ะเขาบอกว่าวันนี้มีคนโทรศัพท์มาหาเขาว่าไอจุดที่เราจะไปดำพรุ่งนี้แมนต้าเลเข้าประมาณ20ตัวก็คาดหวังเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเย็นวันนี้เราไปติดตั้งโฟดก่อนเพื่อได้เก็บภาพให้ทุกคนได้ดูสวยๆวันนี้เราเจอบูชาร์กด้วยเดี๋ยวต้องมาตามดูจากคลิปน้องพลอยว่าน้องพลอยถ่ายได้ไหมไม่ได้เมื่อกี้บอกคนดูแล้วว่าถ่ายไม่ติดบูชาร์ก
วันนี้เราเจอบลูชาร์กซิลเวอร์ชาร์กซิลเวอร์เกรย์ลีฟ แล้วก็ อะไรอีกคะ สปินเนอร์ สปินเนอร์เดี๋ยวขึ้นรูปให้ตรงนี้ ตึ๊ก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 นโปเลียน แล้วโปรเลียนตัวใหญ่มากรอบนี้ แล้วก็บาราโคล่าอะไรนะ ย่า บาราคูด้า แล้วก็ปลาไหลอีเกิลเลย์เหรอ อันนั้นอีเกิลเลย์เจอกระเบนด้วยปะเราเจอกันพรุ่งนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปซ้อมติดตั้งโฟลดก่อน ติดตั้งกล้องก่อนแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เป็นยังไง จะพาทุกคนไปดาววันสุดท้ายของเราที่มาลดีฟกันนะคะ แล้วเจอกันบายฮ่า และเช้าวันสุดท้ายของการดำน้ำก็เริ่มต้นขึ้นค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะเรามีแผนไฮไลท์ค่ะ นั่นก็คือการไปดูแมนตาเรย์หรือว่าที่หลายคนเรียกว่ากระเบนลาหู แล้วก็ต่อด้วยเราจะไปที่เนิร์ดชาร์คค่ะ ที่เขาบอกว่าเราเนี่ยจะสามารถเห็นฉลามได้เยอะมากๆที่นี่นะ แต่ก่อนที่เราจะลงน้ำนะคะก็เหมือนทุกๆวันค่ะเราก็ต้องฟังบรีฟกันก่อนค่ะ เพราะว่าแนวปะการังที่นี่เนี่ยคือกว้างมากๆซึ่งวันสุดท้ายของทริปนี้นะคะ เราจะดำน้ำไม่ให้เสร็จเย็นจนเกินไปค่ะ เพื่อให้เวลาร่างกายของเราเนี่ยมีเวลาพอนะคะ ที่จะลดไนโตรเจนสะสมก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องบินเดินทางกลับค่ะ ซึ่งจุดที่เราจะไปดำในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นแนวปะการังที่มีถ้ำค่ะ ซึ่งเป็นเหมือนสถานีนะคะ ที่น้องปลาเนี่ยจะมาทำความสะอาดกัน หรือที่เรียกว่าอาบน้ำนั่นเองค่ะ จุดที่ปลาใหญ่นะคะจะมารวมตัวกัน เพื่อให้ปลาเล็กเนี่ยช่วยกำจัดปรสิตและก็สิ่งสกปรกตามตัวนะและนี่แหละค่ะก็คือจุดที่เราจะมีลุ้นว่าเราจะได้เจอแมนตาเลกับเนิร์ดชาร์กเพราะว่าน้องๆเนี่ยก็จะเข้ามาอาบน้ำด้วยเหมือนกันโอเคโอเค my buddy my friendนี่ค่ะทุกคน นี่คือสิ่งที่เรานั่งติ๊กมาว่าเราเจอตัวไหนบ้าง เท่าที่จำได้นะ บางอันอะต้องเปิดคลิปที่เราถ่ายแบบในมือถืออะไรเงี้ยแล้วก็มาดูว่าแบบเฮ้ยเราเจอตัวนี้นะตัวนี้นะตัวนี้นะเช็คอินไปซึ่ง
เท่าที่นับนะ เราเจอทั้งหมด 46 ชนิดที่เราเจอที่มาลดีฟรอบนี้นะคะ หรือบนบริเวณเฟนฟูชินะที่เรามานะเยอะมาก แล้วก็อย่างที่เราบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะว่าเราจะมาตามหา Big Five ใช่ไหมทุกคน หน้านี้ เจอแล้วต้องติ๊กน้องคนนี้เลยปึ้งอลังการงานสร้างมากเรียกได้ว่าเป็นคอมพลีทของเราในทริปนี้เลยนะคะถ้าไม่มีน้องก็คือแบบอาจจะเศร้ามากแต่ว่าเจอแมนต้าเลคือคุ้มมากแล้วก็เจอฉลาม2ตัว2 สายพันธุ์เลยจริงๆเจอตั้ง 3-4 ไดฟ์เลยมั้งแต่ว่ามันจะแบบไม่ได้อยู่ใกล้มากแล้วก็มันก็จะแบบถ่ายยากนิดนึงเนอะแล้วก็เจอเต่าด้วยไดฟ์แรกของวันนี้เจอน้องเต่าด้วยนะก็คือเรียกได้ว่าเราเก็บครบทุก Big Five 5 ชนิดที่เราตามหามาในทริปนี้นะคะถือว่า complete มากๆเลยแหละไม่รู้ว่าในคลิปได้ยินเสียงละหมาดหรือเปล่าตอนนี้อยู่ในช่วงละหมาดนะคะทุกคนก็อาจจะมีเสียงแบบอยู่ข้างหลังแบ็คกราวด์แต่ว่าเอาเป็นว่าคลิปนี้แล้วก็การดำน้ำเนาะมันไม่ใช่อะไรที่แบบเกิดขึ้นบ่อยนักในช่องของเราเท่าไหร่ในเรื่องของการดำน้ำเรียกได้ว่ากิจกรรมดำน้ำหรือว่าคอนเทนต์ที่มาเที่ยวดำน้ำเนี่ยเรียกได้ว่ามีแค่2 คลิปเองมั้งคือคลิปนี้กับคลิปแบบนานมากๆแล้วที่เกาะเต่าการทำคลิปดำน้ำมันยากมากเพราะว่ามันสื่อสารกับทุกคนไม่ได้เวลาลงน้ำปึ้งทุกอย่างมันคือความเงียบสงบก็เลยเป็นคลิปที่ทำให้เรารู้สึกว่าถ่ายค่อนข้างยากแต่ด้วยความที่มันได้ยินแค่เสียงของตัวเองนี่แหละมันก็เลยเป็นกิจกรรมที่ทำให้เราตกหลุมรักทุกคนมีเวลาอยู่กับตัวเองแล้วมันก็รีแลกซ์ทำให้เราไม่เครียดอะไรเงี้ยถึงแม้ว่าในคลิปนี้เราจะพูดน้อยเพราะว่าส่วนใหญ่อยู่ในน้ำเนอะอาจจะคุยกับในกล้องน้อยนะคะแต่ว่ากับตัวเองอะคุยเยอะมากสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่านอกจากความเงียบสงบเนาะแล้วความได้รีแลกซ์อะเรารู้สึกว่ากิจกรรมการดำน้ำมันคือกิจกรรมที่ทำให้เราสัมผัสถึงธรรมชาติในอีกรูปแบบหนึ่งมันลงไปปุ้มมันเห็นทั้งแบบปะการังปลานานาสีแบบหลายๆอย่างทำให้เรารู้สึกว่าจริงๆความสวยงามของโลกใบนี้มันต้องมีสิ่งมีชีวิตอยู่ด้วยอะไรเงี้ยทำให้เราตระหนักถึงความแบบอนุรักษ์ความสวยงามความอะไรอย่างเงี้ยอยากให้แบบมันอยู่คงนานๆทริปเนี้ยเราจะมาตามหาแบบบิ๊กไฟว์ใช่ไหมอย่างแมนต้าเล่ฉลามวาฬแล้วก็ฉลามแล้วก็เต่ายักษ์ใช่ป่ะมันรู้สึกว่าองค์ประกอบทุกอันอะที่ทำให้ทุกๆพื้นทะเลหรือทุกไดฟ์หรือว่าทุกสถานที่ที่เราลงไปดำอะมันสวยงามได้เพราะว่ามันมีพวกแบบปลาซิวปลาสร้อยปลาที่เราไม่ได้ตั้งใจมาดูด้วยแหละแต่มันก็ประกอบกันเป็นความสวยงามของท้องทะเลจริงๆทุกคนแบบปลาสีส้มสีเหลืองสีฟ้าสีขาวสีอะไรเงี้ยอยู่เป็นฝูงอยู่เป็นอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่ามันต้องมีสิ่งเหล่านี้แหละเป็นตัวประกอบเล็กประกอบน้อยที่มันก็จะค่อยๆต่อเติมกันให้เป็นความสวยงามที่ยิ่งใหญ่เนอะแล้วก็รวมไปถึงปะการังที่แบบเป็นเหมือนดอกไม้ทะเลที่แบบโหหลากหลายสีสันนานาชนิดมากๆเลยอะไรเงี้ยคอมพลีทมากเป็นทริปที่รู้สึกคุ้มค่าที่บินมามาลดีฟนะฮะแต่ถามว่าจริงๆแมนต้าเลหรือว่าฉลามวาฬอ่ะที่ประเทศไทยเจอไหมก็มีโอกาสเจอเหมือนกันนะคะแต่ว่าที่มาลดีฟเนี่ยหลายคนก็จะบอกเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันก็จะสูงกว่าถ้าใครที่มีงบประมาณก็เหมือนซื้อเปอร์เซ็นต์ในการแบบได้มาเห็นแมนต้าเลหรือว่าสัตว์ใหญ่นะได้ง่ายมากกว่าอะไรแบบนี้ก็ถือว่าเป็นไอเดียนะคะทุกคนสำหรับใครที่อยากจะมาดำน้ำที่มาลดีฟเนาะแบบไม่ลิฟต์อบอร์ดแบบที่ราคาประหยัดก็คือออกเรือมานอนโรงแรมอะไรแบบนี้เพราะว่าทริปนี้ของเราเนี่ยน่าจะประมาณ9ไดฟ์นะคะก็คือ4 วัน3 คืนอยู่ที่ประมาณ40,000 บาทเนอะแต่ว่าไม่รวมอุปกรณ์ดำน้ำนะไม่รวมการเช่าอุปกรณ์ดำน้ำเลยนะก็คือรวมค่ากิจกรรมแล้วก็ค่าบินมาแล้วก็ค่าพักค่ากินทุกอย่างก็คือราคาประมาณนี้นะคะหวังว่าจะเป็นไอเดียให้ทุกคนได้นะกับการมามาลดีฟครั้งแรกในอีกมุมมองหนึ่งที่เราก็ไม่คิดเหมือนกันว่าพอมามาลดีฟแล้วว่าภาพที่คิดกับความเป็นจริงมันค่อนข้างแตกต่างกันอาจจะเป็นเพราะว่าเรามาทำแบบว่ากิจกรรมดำน้ำด้วยแล้วก็อยู่บนเกาะโลโคด้วยอะไรแบบเนี้ยแต่ว่าคลิปหน้ามาลดีฟยังไม่จบเพราะว่าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวอีกมุมหนึ่งของมาลดีฟเช่นกันมาลดีฟไม่ใช่แค่สถานที่ท่องเที่ยวแต่มันคือรวมถึงวิถีชีวิตของผู้คนท้องถิ่นนะคะเพราะฉะนั้นคลิปหน้าจะพาทุกคนไปเยือนเมืองหลวงแล้วก็เป็นเมืองหลวงที่เล็กที่สุดของโลกใบนี้นะจะเป็นยังไงมาลดีฟเขาจัดการยังไงอาหารการกินปลูกผักได้ยังไงกับเกาะที่แบบมีเป็นร้อยเขาจะบริหารจัดการได้ยังไงก็ขอทุกคนติดตามในคลิปหน้าด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่บาย